สำหรับคนที่ชื่นชอบหนังจีนกำลังภายในคงอดตั้งคำถามไม่ได้ครับว่าคนจีนสมัยก่อนนั้นเหาะเหินเดินบนน้ำมีพลังลมปราณฝึกวิทยายุทธขั้นต่างๆเอาไว้พดุงคุณธรรมกำจัดเหล่าคนชั่วเพื่อความยุติธรรมในยุทธจักรกันได้จริงหรือไม่หรือเป็นเพียงแค่การใช้ Special Effect เสริมแต่งเทคนิคต่อเติมเรื่องราวเพื่อเพิ่มอรรถรสความบันเทิงในการรับชมเท่านั้นคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาไปเจาะลึกกับที่มาที่ไปของมวยจีนที่คนทั่วโลกส่วนใหญ่เรียกกันว่ากังฟูเป็นการต่อสู้ที่ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างหนักหรือเป็นเพียงแค่การแสดงท่าทางในปัจจุบันและมีความเหมือนหรือต่างจากการต่อสู้อื่นๆอย่างวูซูไทชิชี่กงหรือมาร์เชียลอาร์ตอย่างไรไปติดตามกันครับความเป็นมาของการต่อสู้แบบจีนโบราณมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์บางตำนานกล่าวกันว่ามีความเกี่ยวพันกับเทพเจ้าและพลังพิเศษเหนือมนุษย์เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ผสมผสานประวัติศาสตร์และปรัชญาแต่ปัจจุบันกลายมาเป็นการออกกำลังกายกีฬาและความบันเทิงสำหรับคนสมัยใหม่ซึ่งการต่อสู้แบบจีนนั้นมีหลักฐานย้อนไปได้ไกลกว่า 4,000 ปีในสมัยราชวงศ์เซี่ยมีการฝึกฝนให้ทหารรู้จักการต่อสู้ด้วยมือเปล่าและในยุคของสามก๊กราวค.ศ. 220ฮั่วโตแพทย์เทวดาประจำตัวโจโฉเป็นผู้พัฒนาการบริหารร่างกายอู่ฉินซี่ขึ้นมาจากการสังเกตสัตว์ 5 ชนิดได้แก่เสือกวางหมีลิงและนกกระเรียนโดยมีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูและสร้างสมดุลแก่ร่างกายต่อมากลายเป็นต้นแบบของวิชากำลังภายในและเป็นรากฐานของการฝึกฝนมวยจีนในเวลาต่อมาในช่วงราชวงศ์หมิงและชิงราวศตวรรษที่ 16-17 มวยจีนมีศิลปะการต่อสู้ที่แยกเป็นสำนักต่างๆอย่างชัดเจนทั้งที่เน้นการฝึกเรื่องของจิตวิญญาณท่วงท่าเชื่องช้าสำหรับพัฒนาสมาธิและเน้นการฝึกด้านร่างกายเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อแต่แก่นแท้ของการต่อสู้อยู่ตรงที่ส่งเสริมคุณธรรมและสันติภาพไม่ใช่ความก้าวร้าวรุนแรงช่วยในเรื่องของการแสวงหาความสงบภายในสำหรับทุกวันนี้อาจเรียกได้ว่าเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยให้เกิดการพัฒนาทางร่างกายและจิตใจเดิมคำว่ากังฟูในภาษาจีนไม่ได้หมายถึงเฉพาะศิลปะการต่อสู้แต่หมายถึงงานหรือทักษะที่ได้มาจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจใช้เวลาฝึกฝนอย่างหนักในทุกสาขาทั้งการทำอาหารหรืองานฝีมือถ้าใครมีความสามารถก็จะได้รับการกล่าวขานว่าเป็นผู้มีกังฟูส่วนคำที่ใช้เรียกศิลปะการต่อสู้โดยรวมในภาษาจีนคือคำว่าวูซูแต่ในช่วงศตวรรษที่ 20การต่อสู้ของจีนเริ่มแพร่หลายไปนอกประเทศในรูปแบบของสื่อเพื่อความบันเทิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังจีนกำลังภายในและผู้ที่ทำให้คำว่ากังฟูแพร่หลายในสากลก็คือบรูซลีดาราและผู้สอนศิลปะการป้องกันตัวแบบจีนอันโด่งดังซึ่งเขียนหนังสือกังฟูจีนปรัชญาศิลปะแห่งการป้องกันตัวหรือ Chinese Kung Fu The Philosophical Art of Self-Defense และเมื่อเขาเป็นคนดังจึงทำให้ชาวต่างชาติพร้อมใจพาเรียกมวยจีนติดปากว่ากังฟูไปในที่สุดคำว่าเซาหลินมีความหมายว่าป่าต้นสนขนาดเล็กเป็นวัดเก่าแก่ที่เป็นสำนักศิลปะการต่อสู้ที่มีชื่อเสียงที่สุดของจีนและยังคงโด่งดังมาจวบจนถึงปัจจุบันความเป็นมาของวัดมีทั้งข้อเท็จจริงและเรื่องที่เล่าขานต่อกันมาผสมผสานกันในรูปแบบของตำนานวัดเซาหลินก่อตั้งขึ้นราวปี 495 โดยพระภิกษุชาวอินเดียที่เดินทางมาเผยแผ่พุทธศาสนาในจีนตั้งอยู่ในมณฑลเหอหนานปัจจุบันเรียกว่าวัดเซาหลินเหนือแต่ผู้ที่ทำให้วัดเซาหลินมีชื่อเสียงคือพระโพธิธรรมหรือปรมาจารย์ตักม้อพระสงฆ์ชาวอินเดียที่มาบำเพ็ญธรรมที่วัดราวปีค.ศ. 526และก่อตั้งนิกายฉานหรือที่ญี่ปุ่นเรียกกันว่านิกายเซนทั้งยังเป็นผู้ถ่ายทอดวิทยายุทธกระบวนท่า18อรหันต์เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ลูกศิษย์เอาไว้ปกป้องวัดเป็นการฝึกฝนทั้งร่างกายและจิตใจบนหลักปรัชญาทางพุทธศาสนาตลอดจนออกแบบการต่อสู้ในรูปแบบต่างๆซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่ในเวลาต่อมาพัฒนาแตกแขนงเป็นการต่อสู้แบบต่างๆเช่นไอคิโดยูโดและยูยิสุต่อมามีการตั้งวัดเซาหลินในมณฑลฮกเกี้ยนทางตอนใต้ของประเทศจีนเพิ่มเติมและมีบทบาททางประวัติศาสตร์ในยุคราชวงศ์หมิงซึ่งมีปัญหากับโจรสลัดพระจักรวรรดิมีส่วนช่วยปกป้องอาณาจักรจีนเอาไว้สถานภาพของวัดเซาหลินและวิชากังฟูของจีนเริ่มสั่นคลอนหลังมีการเข้าแทรกแซงจากราชสำนักและทางการเมือง
ทำให้วัดถูกทำลายพระถูกกำจัดจึงเป็นที่มาแห่งการกระจายองค์ความรู้ออกไปในดินแดนต่างๆเริ่มจากญี่ปุ่นตอนใต้ของจีนและไต้หวันหากเป็นแฟนหนังจีนกำลังภายในต้องรู้จักปรมาจารย์กังฟูครูมวยทั้งหวงเฟยหงและยิปมันเป็นอย่างดีครับเพราะมีหนังที่แสดงให้เห็นถึงความเก่งกล้าสามารถในเชิงมวยของทั้งสองถ่ายทอดเป็นเรื่องราวออกมามากมายทำให้มวยจีนนั้นได้รับความนิยมไปในหลายประเทศทั้งสองคนนี้ร่วมสมัยกันอายุห่างกันประมาณ50ปีเป็นชาวมณฑลกวางตุ้งเหมือนกันผู้สร้างมักหยิบยกเอาชีวประวัติมาทำเป็นหนังที่เต็มไปด้วยสีสันฉากเพลงมวยต่างๆมากมายซึ่งรวมไปถึงการต้องต่อสู้กับต่างชาติคล้ายกับเป็นฮีโร่ในยุคแห่งความเปลี่ยนแปลงของจีนที่มีชาติตะวันตกเข้ามาในประเทศหวงเฟยหงเกิดในปี 1847 ในสมัยราชวงศ์ชิงพ่อของเขาเป็น1 ใน 10 พยัคฆ์กวางตุ้งซึ่งมีชื่อเสียงในการปกป้องชาวบ้านในยุคนั้นเขาร่ำเรียนวิชาแพทย์และการต่อสู้สืบทอดจากตระกูลพร้อมกับศึกษาความรู้ต่างๆเพิ่มเติมเพลงหมัดของเขาหนักหน่วงแข็งแกร่งดุดันมีทั้งโรงเรียนสอนมวยและร้านขายยาในหนังเรามักได้เห็นท่าไม้ตายของหวงเฟยหงในเรื่องของการเตะที่รวดเร็วและยังเชี่ยวชาญในการใช้ไม้พรองและการเชิดสิงโตส่วนยิปมันเคยเป็นตำรวจมาก่อนใช้ชีวิตอยู่ในทั้งเมืองฝอซานและฮ่องกงเป็นสุดยอดปรมาจารย์มวยหยงชุนที่เน้นความรวดเร็วตั้งรับหลบหลีกและสวนกลับในระยะประชิดภาพที่คุ้นตาคือการฝึกฝนกับท่อนไม้ที่มีรูปร่างเท่ากับคนจริงยิปมันมีลูกศิษย์มากมายรวมไปถึงลูกศิษย์คนสำคัญอย่างบรูซลีในยุคที่จีนกลายเป็นระบอบคอมมิวนิสต์โดยสมบูรณ์การฝึกกังฟูนั้นถือเป็นสิ่งต้องห้ามแต่นั่นกลับทำให้กังฟูแพร่หลายไปพร้อมกับคนจีนที่อพยพออกจากประเทศบรูซลีเป็นดาราชาวจีนคนแรกที่โด่งดังในโลกตะวันตกเขาเกิดในซานฟรานซิสโกขณะที่พ่อและแม่ออกทัวร์แสดงนิ้วในต่างประเทศจากนั้นกลับไปเติบโตในฮ่องกงเรียนและต่อสู้และฝึกฝนอย่างจริงจังกับยิปมันก่อนจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยที่วอชิงตันแล้วจึงเดินเข้าสู่วงการบันเทิงเล่นทั้งหนังและซีรีส์เล่นจริงเจ็บจริงสร้างความแปลกใหม่ให้กับชาวอเมริกันไอ้หนุ่มซินตึงรายนี้ทำให้ชาวอเมริกันรู้จักกับกังฟูผ่านหนังสือที่เขาเขียนและบทบาทการแสดงเขาพัฒนาเทคนิคศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานขึ้นมาด้วยตนเองรวมไปถึงการเปิดบริษัทสร้างหนังของตัวเองแม้จะจากโลกนี้ไปในปี 1973 ด้วยวัยเพียง 32 ปีแต่เรื่องราวและผลงานของบรูซลียังคงอยู่ในใจผู้ชมเสมอมาและเป็นตำนานของกังฟูจวบจนถึงทุกวันนี้กังฟูสำหรับในยุคปัจจุบันเป็นการต่อสู้ที่แตกแขนงต่อยอดออกไปในรูปแบบต่างๆที่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าอาจมีมากถึงกว่า 400 แบบอาจเป็นได้ทั้งการแสดงเพื่อความบันเทิงการแข่งขันกีฬาการฝึกสมาธิการออกกำลังกายหรือเอาไว้ป้องกันตัวมีทั้งการเรียกขานตามสำนักที่มาอย่างเซ่าหลินง้อไบหรือเหมยการฝึกเพื่อสุขภาพและเน้นความสงบอย่างไทเก๊กหรือชี่กงพบเห็นได้ตามสวนสาธารณะหรือแม้แต่การแข่งขันหรือการต่อสู้จริงจังแบบมาร์เชียลอาร์ตแต่ทั้งหมดนั้นล้วนสะท้อนให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาวัฒนธรรมของชาวจีนที่ผนวกเอาการต่อสู้ที่เน้นการเคลื่อนไหวทางร่างกายผ่านจิตวิญญาณที่มีสมาธิและความเงียบสงบภายในเรื่องของการยักยอกโกงเงินวัดและมีความสัมพันธ์กับศรีกาไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยแต่ที่วัดเซาหลินก็เกิดคดีนี้เช่นกันซื่อหยงซิ่นพระวัย60ปีบวชตั้งแต่อายุ16ปีและขึ้นเป็นเจ้าอาวาสในปี 1999 ตอนอายุ 34 ปีเป็นพระนักพัฒนาที่ได้รับการขนานนามว่าพระ CEO พลิกโฉมการจัดการให้วัดเซาหลินกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เข้ามาฝึกกังฟูชมการแสดงกังฟูจากพระหาเงินเข้าวัดได้จำนวนมากมีแนวคิดจะนำวัดเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์และเปิดสาขาวัดที่ออสเตรเลียแต่ว่าแผนทั้งหมดต้องถูกระงับในปี 2015 มีการกล่าวหาเรื่องการทุจริตมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงจนถึงขั้นมีลูกหลายคนหลังจากการสอบสวนที่ใช้เวลานานหลายปีจนในที่สุดก็ถูกสมาคมพุทธศาสนาของจีนและพรรคคอมมิวนิสต์ปลดออกจากตำแหน่งและดำเนินคดีตามกฎหมายชาวอับดุลไททูบรู้จักกังฟูในแง่มุมไหนมากหรือชื่นชอบปรมาจารย์หรือเพลงมวยใดเป็นพิเศษ
ลองเล่าสู่กันฟังในความคิดเห็นได้เลยนะครับ CBD Sleep Capsule ช่วยเสริมสมดุลให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้ดียิ่งขึ้นโดยที่ไม่ทำให้เกิดอาการง่วงซึมในทันทีผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฟื้นฟูสมดุลการนอนในระยะยาวและสร้างสุขนิสัยการนอนที่ดีโดยไม่ทำให้เกิดการเสพติดครับผู้ใช้ที่มักมีความเครียดหรือคิดมากก่อนนอนรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์จะช่วยลดอาการฟุ้งซ่านทำให้โฟกัสลดลงอย่างนุ่มนวลครับทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ